ต้นหญ้าถ้ามันอยู่ในกระถางต้นไม้มันก็เป็นได้แค่ส่วนเกินแต่ถ้าวันนี้ต้นหญ้าอยู่ในทุ่งที่กว้างใหญ่มันจะดูสวยงามและเด่นชัดมากยิ่งขึ้นไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกในชีวิตเช่นเดียวกับชีวิตเราถ้าเรายืนให้ถูกที่ทำตัวให้ถูกเวลาชีวิตเราก็คงจะมีคุณค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดจงอยู่กับคนที่ให้คุณค่ากับเราและชีวิตเราจะดูมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น